กันอีกแล้วกับตุ๊กตาพาฝันล่องเรือมื้อใหม่ค่ะกับกาแฟดำหอมๆมาเด้ออากาศดีค่ะสะโอนอันบรรยากาศธรรมชาติเนาะตามล่องน้ำนำแม่น้ำในเนเธอร์แลนด์ค่ะอยู่ทางเหนือนะคะล่องเรืออันตอนนี้อยู่ทางช่วงทางเหนือทางตอนเหนือของเนเธอร์แลนด์Ja. Dat ja? Nee, dat zijn voor dingen toch? Dit zijn schorsten. Oh, ja.